In this episode, I'm going to help you to pronounce numbers 51 to 100. Hi guys, this is Gi once again. Welcome back to Vanilla English channel. Today it's another pronunciation video and this time I'm going to continue from part 1 of numbers. Now this is part 2 and I will continue from number 51 until 100. Okay? วันนี้กิจะมาช่วยให้ทุกคนออกเสียงนะคะตัวเลขต่อจากพาร์ท 1 นะคะพาร์ท 1 ก็คือเลข1ถึง50ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็จะมาออกเสียงกันต่อไปนะคะเป็น51ถึง100โอเคไหม Are you ready? Get set go 51 51 51 52 53 53 54 55 56 57 58 59 60 again 60 61 62 63 63 64 65 66 yes again 66 67 68 69 70 71 72 73 73 74 75 76 77 again 77 78 79 80 notice this one 80 not 80 no ไม่ใช่ 80 นะคะไม่ใช่แบบตัวสะกดกอไก่นะคะ 80 อันนี้คือเหมือนคำว่าไข่ผิดนะคะ ต้องเป็น 80 เป็นตัวสะกดเป็นทอทหารค่ะ 80 yes 81 82 83 84 85 86 87 88 89 and 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 and 100 100 yes 100 โอเคอันนี้ก็เป็นครบถึง100นะคะ so this is it from number 1 to 100 I hope this is useful for you practicing how to pronounce numbers นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าเป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์ด้วยนะจ๊ะจะได้ฝึกนะคะฝึกพูดออกเสียงตัวเลขกันให้เป๊ะไปเลยนะคะถ้าใครสนใจนะจริงๆแล้วอ่ะกีจะบอกว่าการพูดตัวเลขเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของภาษาอังกฤษเลยนะคะที่เราเนี่ยควรจะพูดได้เป๊ะให้ง่ายๆอะค่ะคือมันเหมือนกับว่ามันยังยากอยู่สำหรับบางคนใช่ไหมดังนั้นถ้าเราเริ่มจากพื้นฐานนะคะเราควรที่จะเริ่มจากการพูดตัวเลขเนี่ยให้มันแบบชัดเจนแล้วเราก็จะได้ฟังฝรั่งแบบรู้เรื่องบางทีเราพูดตัวเลขไปเงี้ยฝรั่งเขาอาจจะยังฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเราแบบอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะดังนั้นหวังว่าคลิป2คลิปนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะออกเสียงตัวเลขนะคะแล้วก็กี่จริงๆแล้วก็โฟกัสหรือว่าเน้นเรื่องตัวเลขด้วยนะคะในคอร์ส beginners ไม่ใช่แค่1ถึง100นะจ๊ะแต่ว่าถึงล้านกันเลยทีเดียวค่ะ wow. ใช่แล้วนะคะในคอร์สนี้ถ้าใครอย
อยากจะเริ่มต้นปูพื้นฐานภาษาอังกฤษกับกี่นะคะก็แนะนำเลยนะคะมีทั้งหมด30 lessons และหนึ่งในนั้นแน่นอนจะมีการนับตัวเลขและมีการบอกด้วยว่าเลขพันเลขหมื่นเลขแสนเลขล้านเนี่ยเขาพูดกันยังไงนะคะช่วงนี้ก็กำลังโปรอยู่จ้านั่นก็คือโปร10.10 นะจ๊ะห้ามพลาดเด็ดขาดวันที่9และวันที่10นะคะโปรนี้จะอยู่แค่2วันเท่านั้นนะราคาเต็มอยู่ที่ 6,900 บาทแต่ลดเหลือ3,999 บาทค่ะเฉพาะวันที่9และวันที่10เท่านั้นนะดังนั้นรีบทักมาเลยนะคะถ้าดูใน YouTube นะกดที่ Line Official เป็นลิงก์ด้านล่างใน description box นะคะแล้วถ้าใน Facebook กับ Instagram ก็ทักมาได้เลยนะใน inbox so that's it guys I hope that this pronunciation video is useful for all of you and if you have any questions or any other pronunciation problems that I can help then just comment down below okay I will see you next time bye